ปฏิบัติไปถึงขั้นหนึ่งที่เราเห็นอารมณ์ของตัวเองแต่เรากลับไปเจอพายุอารมณ์เราจะมีวิธีจัดการมันยังไงสาธุค่ะจริงๆทุกคนต้องเจอนะพายุอารมณ์เนี่ยโดยเฉพาะพวกที่เคร่งจริงจังในการปฏิบัติเช่นแบบว่าเราจะปิดวาจาละ3 วัน7 วัน10 วันเดือนหนึ่งเนี่ยเวลาเราเข้าสู่ข้างในอะค่ะเราจะมองเห็นเลยนะว่ามันจะมีตัวที่มันกวนเราอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันเป็นสมบัติในใจที่เราเก็บไว้นี่แหละความคับแค้นเคืองผูกโกรธอิจฉาริษยานะมันก็คือแรงของกิเลสที่อัดแน่นในใจมันจะฟูขึ้นมาแล้วมันจะไม่มีอะไรดีเลยมันจะว่าเราทุกอย่างนะทีนี้มันจะเหมือนกับว่าเราอยู่ในน้ำวนนะคะอยู่ในน้ำวนแล้วน้ำวนเนี่ยมันวนเราต้านกระแสมันไม่ได้มันจะดูดเราลงแล้วเราจะอยู่ในห่วงแห่งความหนักหน่วงมันเป็นพายุจริงๆนะทีนี้การที่เราจะออกจากตรงนี้ได้ต้องมีศรัทธาเราต้องสร้างทานศีลนะให้ถึงพร้อมศีลนี่คืออะไรคือที่เรานะพยายามรักษาความบริสุทธิ์ของตัวเองให้เราเนี่ยคิดดีทำดีต่อผู้อื่นเนาะแล้วเราจะอาจหาญว่าฉันเป็นคนดีนะเธอมาทำอะไรฉันไม่ได้นะเธออย่านะอย่างเงี้ยแล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ทำทานได้รับใช้ครูบาอาจารย์นะได้ทำให้โลกนี้เนี่ยมันดีขึ้นรอบตัวเราเนี่ยมันดีขึ้นนะได้ให้ผู้อื่นได้รับใช้ธรรมะได้รับใช้ครูบาอาจารย์สิ่งนี้นะมันก็จะช่วยเราขณะที่เราเจอพายุอารมณ์เนาะทานศีลภาวนาจึงต้องถึงพร้อมถ้าเรามั่นคงในการปฏิบัติจริงๆต้องทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมาเสมอกันแล้วเราจะสามารถออกจากพายุอารมณ์นี้ได้ด้วยความอาถรรพ์นะความอาถรรพ์ในใจเราเองนี่เองนะ